น้ำราดยางตักน้ำราดโอเคโอ้ระวังล้มระวังล้มระวังล้มเดินไปด้วยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวหมอจะเอาก่อนไม่พูดมากกันเลย ตอนนั้นใส่จมูกให้พ่อมาเนื้อเขาใส่แล้วอันนี้เขาออกซิเจนใส่แล้วไม่มีปัญหามันออกจมูกออกอะไรออกไหนที่มันอยู่ในรูเนี่ยรูอย่างนี้ไอ้ที่ซ้ายกันเพื่อจะไปขายโดยคนบุรีนะถ้าไปส่งมันผ่านเนี่ยก่อนไม่ดีนี่ขนาดเขาเรื่องบุหรี่ไอ้เรื่องอะไรว่าทูบมาแล้วทูบไหว้พระอะไรแล้วจุดในห้องแม่นะฮะมันอีกแบบนึงวันบีบขาพ่อให้บีบขาให้หน่อยขาทางเบาอ้าวก็บีบมันก็ต้องบีบแรงๆไอ้เลือดลมมันเดินมาบีบตรงหน่อยเรียกขยำถาแล้วอันนี้เส้นเขาเอาเส้นเลือดเขาใส่ยาเลือดดำเลือดขาวเลือดแดงนั่นแหละพ่อนอนก่อนนอนนะไปหนูไปห่มผ้าไหมไม่เอานุ่มเห็นไหมเอาขาขึ้นหน่อยไหมไม่ต้องแต่แค่นี้อันนี้เส้นเขาก็ขีดมันบวมมันก็จะบีบไปมาแล้วแตกยุ่งยิ่งบริกรรมมาไว้แล้วกันภาวนาเดี๋ยวนี้พ่อเป็นโรคผมตั้งอย่างนี้ฮะเหมือนกันกับอันนี้เลยเนาะอะไรฮะเหมือนเลยเนาะใครแต่วันนี้ที่มาน่ะแกจะใส่ขึ้นจะดีขึ้นแต่พอขึ้นไปแกมากหน่อยจะหอบอีกเพราะแกหายใจเองไม่ได้แล้วปอดจะเหลือข้างเดียวโอ้โหเฮ้ยเชื้อติดเชื้อที่เข้าใจไหมมันติดเชื้อในกระแสเลือดตรงที่แผลแกด้วยมันเลยลามไปที่ปอดฮะไอ้แผลเบาหวานเหรอจ้าแผลที่ก็เลยลามไปตามซิกถ้าเข้ากระแสเลือดที่รู้ไหมแล้วแต่มันจะไปขึ้นที่ไหนอ๋อแบบกูไม่กูต้องระวังว่าไอ้เหี้ยเว้ยแกดับแกขาวไปข้างหนึ่งจาก2 ข้างไปข้างหนึ่งแล้วแกจะหายใจไหวไหมล่ะอย่างนั้นดีแกยังฟังเรารู้เรื่องนะปกติอย่างนี้เนาะปกติยังคุยรู้เรื่องแล้วปกติคุยไม่รู้เรื่องแล้วแต่นี่แกเป็นบางทีนะคุยไม่รู้เรื่องแกเพ้อแล้วเอาไม่อยู่ใช่อันนั้นเอาไม่อยู่เป็นบางทีหมอก็ถึงบอกว่าอยากให้เราอยู่เฝ้าเพราะว่าแกส่งได้ตลอดเวลาไทยแบบตื่นแล้วไฟมันก็เปิดพัดลมด้วยไอ้แจ็คเปิดไม่ได้พัดลมมันเสียเอาอีดูอะไรลูกไม่ใช่นะมันจะอ้าตาทีโอ้ยมันก็อ้าอยู่แล้วธรรมดาเด็กมันฟื้นตื่นมาว่าไงตัวไอ้กูรักแปลกที่นะแล้วมันร้อนเดี๋ยวเขาเรียกอาจจะร้อนอะไรอย่างนึงเลยถ่ายรูปให้ยายหน่อยถ่ายให้ตาโตทีนะตาไม่โตมองอะไรเงี้ยมองอะไรลูกแปลกที่ธรรมดา